สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับในภาคเย็น ทั้งที่รับชมทั้งนอกในประเทศนะครับแล้วก็ที่รับชมทั้งทาง Facebook ทาง YouTube พอเข้าสู่ปีใหม่ปุ๊บนะสิ่งที่พวกเราได้เห็นพวกเราได้ทราบนะพวกเราได้เจอพวกเราได้เผชิญภัยธรรมชาตินะครับไปดูรายงานกันก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะกรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการประกาศเตือนว่าพายุปาปึกออกอาละวาดแล้วเริ่มจังหวัดทางภาคใต้ตั้งแต่สงขลาเป็นต้นไปนะครับวารอมเผยนะครับพายุปาปึกออกอาละวาดแล้วเริ่มที่ทางชายแดนใต้และสงขลาครับพายุปาปึกก็ออกอาละวาดนะครับสถาบันสนธิสารสนเทศทรัพยากรน้ำแล้วก็การเกษตรกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับบอกว่าการเคลื่อนตัวจะส่งผลทำให้ฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับบริเวณช่วงวันที่ 3-6 มกราคมโดยเฉพาะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสระยองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังแล้วก็สตูลนะครับก็ยังมีรายงานว่ามีการเฝ้าระวังนะครับคลื่นอ่าวไทยแรงขึ้นแล้วก็คลื่นชายฝั่งจะรุนแรงคลื่นสูงประมาณ 3-5 เมตรบางคนก็บอกว่า 7 เมตรนะครับรวมทั้งระดับน้ำทะเลยกตัวสูงขึ้น 3 เมตรทั้งนี้พายุโซนร้อนปาปึกนะฮะบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีแนวโน้มเคลื่อนตัวไปยังชายฝั่งนครศรีธรรมราชตอนนี้ก็เริ่มเข้านะฮะผ่านสู่ทะเลอันดามันต่อไปกลุ่มเมฆฝนด้านพายุปาปึกได้เคลื่อนตัวเข้าปกคลุมทางตอนใต้ของตอนล่างของประเทศภาคใต้ตอนล่างเริ่มมีฝนตกหนักนะครับแล้วก็บริเวณสงขลาก็ประมาณ59มิลลิเมตรนะครับช่วงระหว่าง3-5 มกราคมความกดอากาศสูงนะครับทะเลจีนตะวันออกอ่อนกำลังลงแต่จะแผ่ปกคลุมประเทศไทยทำให้เกิดลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับพัดปกคลุมประเทศไทยมีกำลังแรงและพัดปกคลุมพายุโซนร้อนปาปึกจะเคลื่อนตัวไปยังอ่าวไทยตอนล่างนะครับและมีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวไปยังนครราชสีมาเข้าสู่ทะเลอันดามันตรงผลทางภาคใต้ให้เกิดฝนตกหนักบริเวณกว้างโดยเฉพาะบริเวณประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนะครับนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสระยองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลนะครับช่วงระหว่างวันที่6ถึงวันที่9 มกราคมพายุโซนร้อนปาปึกจะเคลื่อนตัวสู่ทะเลอันดามันแต่ยังไม่มีกระแสการลมพัดนะทางใต้ตอนบนสู่ศูนย์กลางพายุส่งผลทำให้ภาคใต้ตอนบนยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากต่อเนื่องในช่วงวันที่6 มกราคมโดยเฉพาะบริเวณประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีระนองพังงาภูเก็ตและอาจจะเกิดฝนตกหนักในบางบริเวณภาคเหนือตอนบนอาจจะเกิดบานปลายนะครับปานกลางจนถึงตกหนักในช่วงเวลาวันที่ 7-8 มกราคมเนื่องจากพายุจะเคลื่อนตัวไปยังอ่าวเมาะตามะนะฝั่งของพม่านู่นนะครับนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นแล้วก็เริ่มเกิดขึ้นแล้วในหลายจังหวัดที่มาเล่าวันนี้ไม่ได้รายงานเรื่องสภาวะอากาศให้ฟังนี่เป็นข้อมูลพื้นฐานเชิงปรากฏการณ์ว่าเกิดภัยธรรมชาติเกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมจำได้ไหมผมเรียนย้ำอยู่เสมอถ้าใครดูข่าวต่างประเทศผมเรียนย้ำว่าประเทศจะต้องเกิด 4-5 สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากวันที่ 22 นะครับธันวาคมพุทธศักราช 2561 และวันที่ 26 นะครับธันวาคมพุทธศักราช 2561 ผมเรียนได้ว่าจะเกิดภัยธรรมชาติการเปลี่ยนแปลงนะครับการแตกหักการล้มตายของคนเสียชีวิตจำนวนมากนะครับและคนมีชื่อเสียงเห็นไหมภัยธรรมชาติกำลังเกิดขึ้นพายุปาปึกกำลังมุ่งสู่ทางภาคใต้ ของประเทศไทยนะครับเราได้เห็นปรากฏการณ์อีกปรากฏการณ์หนึ่งก็คือฟ้าเต็มไปด้วยสีแดงเป็นสีเลือดไม่ใช่พระจันทร์สีเลือดนะเรียกว่าอุกาฟ้าเหลืองไปหมดเลยนะครับเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ถามว่าปกติหรือไม่ปกติครับก็สำหรับผมมันผิดปกตินะครับถ้าปกติมันก็จะไม่เกิดปรากฏการณ์อย่างนี้ขึ้นหลังจากวันที่ 22 เกิดปรากฏการณ์อะไรขึ้นเนี่ยภูเขาไฟระเบิดในฟิลิปปินส์ภูเขาไฟระเบิดในอินโดนีเซียเกิดสึนามิ
ปัจจุบันนี้นะฮะพร้อมๆกับประเทศไทยก็มีพายุเกิดขึ้นที่ฟิลิปปินส์นะครับแล้วก็ภัยธรรมชาติเกิดขึ้นสึนามิที่เกิดขึ้นในฟิลิปปินส์ในอินโดนีเซียปรากฏว่ามีคนเสียชีวิตได้รับบาดเจ็บแล้วก็ล้มตายสูญหายจำนวนมากหลายร้อยคนเป็นพันคนเลยรวมทั้งหมดแล้วนะครับในประเทศไทยจนถึงขณะนี้ที่รายงานเนี่ยยังไม่มีรายงานการสูญเสียการบาดเจ็บและล้มตายแต่ทางเจ้าหน้าที่ของรัฐได้มีการป้องกันระวังนะครับแล้วก็มีการเตรียมพร้อมการช่วยเหลือเข้าไปทั้งทัพบกทัพเรือนะครับเข้าไปทำการช่วยเหลือขณะนี้แล้วก็สั่งประชาชนอพยพออกมาจากเกาะแก่งต่างๆต่างชาติก็รายงานถึงการที่ประเทศไทยสั่งอพยพประชาชนออกจากเกาะแก่งต่างๆโดยเฉพาะเกาะช้างนะครับออกจากพื้นที่เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นแหล่งขุดเจาะน้ำมันที่ปตท.อยู่ต่อนะก็ปรากฏว่าได้ถอนกำลังออกทั้งหมดนะครับก็เป็นเรื่องใหญ่มีการอพยพประชาชนเรือต่างๆกลับเข้ามาอยู่ที่บริเวณชายฝั่งนะฮะป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายต่อบุคคลนะครับปรากฏการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในระหว่าง3 ถึง 8นะหรือก็3 ถึง 6ก็จะมีผลกระทบถึง8ด้วย กำลังเกิดอะไรขึ้นเนี่ยในหลักโหราศาสตร์กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นพูดอันนี้ขนลุกเลยนะไม่ใช่ขนลุกมะนาวนะขนลุกจริงๆว่ามันก็ต้องจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นในเชิงสถิติก็เช่นกันนะครับมันจะเกิดพายุบางคนถามว่ามันเกี่ยวอะไรกันมันคนละเรื่องเลยนะภัยธรรมชาติเนี่ยหลักเหล่านี้เป็นหลักยุทธศาสตร์ทางการเมืองซึ่งมี11ศาสตร์12ศาสตร์เข้าไปเกี่ยวข้องนะครับศาสตร์เหล่านี้นะครับรวมเรียกว่ายุทธศิลป์และผมก็บอกเลยจะเกิดปรากฏการณ์อย่างนี้และปรากฏการณ์อย่างนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในประเทศไทยการเปลี่ยนแปลงในประเทศไทยปรากฏว่าไงฮะตอนนี้รัฐบาลกำลังจะมีการจัดให้มีการเลือกตั้งกำลังจัดให้มีการราชาภิเษกเกิดขึ้นสำนักพระราชวังก็ประกาศให้มีการราชาภิเษกในประเทศอื่นล่ะในประเทศญี่ปุ่นก็จะมีการสละราชสมบัติของกษัตริย์ของญี่ปุ่นนะครับแล้วก็จะมีองค์ใหม่ขึ้นครองราชย์ในศรีลังกาแล้วก็ในอีกหลายๆประเทศมีการเปลี่ยนแปลงผู้นำประเทศที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอย่างฝรั่งเศสปรากฏว่าเกิดการชุมนุมประท้วงในสหรัฐอเมริกาปรากฏว่าเกิดการแตกหักมีการชัตดาวน์ยาวนานตั้ง12 วัน 13 วันเข้ามาแล้วสภาวะสหรัฐกำลังวุ่นราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้นเห็นไหมสิ่งนี้เป็นปรากฏการณ์ถ้าเราจับสถิติได้เราจะรู้ว่าปรากฏการณ์เหล่านี้เป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองนะครับที่เกี่ยวข้องกับภัยธรรมชาติสิ่งเหล่านี้เราเรียกว่าเชิงสถิตินะแต่ในสำหรับนักวิทยาศาสตร์การเมืองจะเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เกี่ยวข้องนะในเชิงสถิติคือเป็นนักบริหารเนี่ยคุณต้องเข้าใจหลักของโลกจะเกิดอะไรขึ้นบ้างยุทธศาสตร์ตะวันออกกลางเอเชียนะครับยุโรปอเมริกากลางอเมริกาใต้เราต้องรู้หลักพอรู้หลักเสร็จเราต้องรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต ต้องชี้ให้ได้ว่าโลกจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วต้องมองให้ออกว่าจะเกิดอะไรขึ้นนั่นหมายความว่าพอมาดูในประเทศไทยเราจะดูง่ายว่าจะเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทยอย่างผมบอกเดี๋ยวจะเกิดสิ่งนี้มันก็ค่อยๆทยอยเกิดหุ้นส่วนที่ติดตามกันประจำเป็น FC ประจำก็จำได้อะผมก็บอกว่าผมโพสต์ปุ๊บทุกคนบอกจำได้ผมเคยเตือนไว้แล้วว่ามันจะเกิดปรากฏการณ์เหล่านี้และปรากฏการณ์เหล่านี้จะเป็นผลร้ายนะครับแต่ในร้ายมักมีดีเสมอนะครับภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นผมเรียนว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะได้เห็นคือการร่วมแรงร่วมใจของคนไทยที่จะมีการช่วยเหลือกันนะครับเราจะได้เห็นพระบารมีปกเกล้าของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับพระบรมวงศานุวงศ์ในการช่วยเหลือประชาชนนี่คือสิ่งข้อที่ดีที่เราจะได้เห็นภัยธรรมชาติเหล่านี้จะมาเพียงชั่วคราวแล้วจะไปนะครับถามจะมีอีกไหมก็มีโอกาสมีแต่ในระหว่างนี้มันมาซ้อนๆกัน22กับ26นั่นหมายความว่าเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นการเปลี่ยนแปลงผมเรียนย้ำมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบไหนคอยดูแล้วกันเปลี่ยนแน่นอนนะครับมาเล่าสู่กันฟังเรื่องของพายุปาปึกนะฮะซึ่งเป็นปฏิกิริยาทางการเมืองที่กำลังขยายวงเป็นปฏิกิริยาภัยธรรมชาตินะที่กำลังขยายวงกว้างแล้วก็มีผู้ได้รับผลกระทบเนี่ยรับ10 ล้านคนเลยทีเดียวครับขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับเมื่อถึงเวลาที่ฟ้าตั้งใจ
เปลี่ยนพื้นดินไทยให้กลายเป็นสีทองสิ่งที่เคยหวังก็คงได้สมปองนับจากวันนี้เหมือนได้มีไฟส่องทางเราคงมีใครที่คอยมาแสนนานมาพาก้าวผ่านให้ไทยพ้นภัยใครที่หวงแหนแผ่นดินของคนไทยนำไทยให้เป็นแดนสิวิไลของคนไทยตลอดกาลอยู่เมืองศรีวิไลมาแต่กำเนิดบนประเทศไทยมีแต่ความสุขและความเข้าใจจะอยู่ที่ไหนไม่เหมือนบ้านเราอาจจะมีที่ใดที่ให้โอกาสมากมายเท่าใดก็อาจสนุกไม่นานเท่าไรแต่บทสุดท้ายแห่งลมหายใจคือบ้านเราเมื่อฟ้าวันใหม่สดใสนูนผ่องสาดแสงเรืองรองส่งมายังพื้นดินหมู่มวลนกร่าเริงโผบินทำมาหากินทุกชีวิตบนพื้นดินมีความหวังมองบนท้องฟ้าก็มีแต่แสงดาวสกาวงดงามในยามค่ำคืนเดินบนพื้นดินก็มีแต่ได้ยินแต่คำว่ารักกันศรีวิไลมาแต่กำเนิดบนประเทศไทยมีแต่ความสุขและความเข้าใจจะอยู่ที่ไหนไม่เหมือนบ้านเราอาจจะมีที่ใดที่ให้โอกาสมากมายเท่าใดก็อาจสนุกไม่นานเท่าไรแต่บทสุดท้ายแห่งลมหายใจคือบ้านเราเมืองศรีวิไลมาแต่กำเนิดบนประเทศไทยมีแต่ความสุขและความเข้าใจจะอยู่ที่ไหนไม่เหมือนบ้านเราอาจจะมีที่ใดที่ให้โอกาสมากมายเท่าใดก็อาจสนุกไม่นานเท่าไรแผ่นดินสุดท้ายแดนศรีวิไลประเทศไทยสำหรับหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook ทาง YouTube นะฮะสำหรับทาง YouTube ก็สามารถที่จะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะฮะใต้คลิปแล้วก็ทาง YouTube เรานอกจากจะมีช่องวิหกนิวแล้วนะฮะคลิปเก่าๆจะไปอยู่ในช่องวิหกไทม์นะครับส่วนทาง Facebook นะครับสามารถติดตามได้ในฝั่งของเพจเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาแล้วก็วิหกนิวส์นะครับก็สามารถติดตามคลิปใหม่ๆได้ด้วยการกดกระดิ่งนะกดไลฟ์นะครับถ้ากดกระดิ่งตรงบริเวณคลิปก็จะสามารถรับชมคลิปใหม่ๆได้ทันทีฮะสำหรับใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มไลน์นะฮะของ V6 ก็สามารถเข้าได้นะฮะ @V6New ครับ